อาจารย์ครับผมติดปัญหาเรื่องแฮชไม่ได้ครับแฮชตัวนี้นะครับมันก็ขึ้นเป็นแฮชนะครับแต่เวลาผมแมทแล้วมันไม่ยอมแมทนะครับนี่ครับแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ครับผมสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างครับสวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของปัญหาจากการแฮชนะครับปัญหาแรกอาจจะเป็นปัญหาแรกก่อนนะครับคลิปนี้นะฮะปัญหาก็คือนะครับพอดีผมไปเจอแฮชแพทเทิร์นแบบเนี้ยใน AutoCAD เราเรียกว่าแฮชแพทเทิร์นนะครับมันดูเหมือนหลังคาแบบลายหลังคาบ้านเราเนาะแล้วก็นิยมใช้มากเลยนะฮะลายนี้นะครับมันเป็นลายที่ดูเหมือนคล้ายๆก็จะเป็นลวดลาย CPAC หรืออะไรพวกนี้นะครับก็เป็นที่นิยมเอามาใช้นะฮะทีนี้ว่าอยู่ๆผมก็ไปได้ไฟล์จากเพื่อนผมมานะครับก็มีลวดลายอย่างนี้มาแล้วผมก็จะแฮชลงที่นี่บ้างนะฮะก็ปกติธรรมดาครับก็แฮชลงไปลวดลายอะไรก็ได้ใส่ไปก่อนก็ได้คลิกขวาจบไปก่อนนะครับแล้วเราก็แมทช์เนาะแมทช์ property คลิกเลย MA ครับปึ๊บมาป้ายใส่นี่ไม่ไปคลิกแล้วไม่ได้เอาละสิเกิดอะไรขึ้นครับทำไมแมทไม่ได้ไปตรวจสอบครับนี่คือลายแฮชนะครับแล้วก็คลิกดูนะครับมันชื่อลวดลายว่า span tile นะครับ span tile แต่ว่ามันไปอยู่ในโหมด user นะนั่นหมายความว่าในเครื่องของเราเนี่ยครับไม่มีลวดลายนี้อยู่นะฮะไม่มีลวดลายนี้อยู่นี่นะมันขึ้นว่าไม่มีนะครับตรงนี้นะครับนะมันชื่อ span tile นะเมื่อก่อนมันชื่อเหมือนจะเป็น Spanish tile หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับลวดลายนี้นะฮะโอเคทีนี้ถ้าในเครื่องของเราเนี่ยไม่มีลายแฮชแบบนี้เนี่ยบอกก่อนนะเผื่อบางคนฟังไม่เข้าใจผมสมมุติว่าผมไปได้ไฟล์นี้มาจากเพื่อนแล้วผมอยากได้ลายแฮชนี้มากเลยนะแต่ว่าผมก็จะทำการแมทช์ธรรมดาเหมือนที่เราเคยทำกันไปทีนี้ปรากฏว่าแมทช์ไม่ได้นะครับ MA เนี่ย match property อยากให้ลวดลายอันเนี้ยเหมือนกับอันเนี้ยทำไม่ได้นะปัญหานี้คือเพราะว่าเราไม่มีลวดลายหรือว่าเราไม่มี hash pattern นี้อยู่ในเครื่องของเรานะฮะเราไม่มี hash pattern นี้อยู่ในเครื่องของเราทีนี้เราก็จะต้องมาติดตั้งดูนะว่าเราจะติดตั้งมันยังไงดีนะฮะโอเคก่อนอื่นนะครับผู้เรียนจะต้องเตรียมลวดลาย hash ไว้ก่อนนะครับเอาละครับผมได้เตรียมลวดลายแฮชไว้แล้วนะครับก็อยู่ที่นี่นะครับตรงนี้นะเต็มเลยนะครับตรวจสอบดูก่อนนะครับอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลวดลายที่ไม่มีในแพทเทิร์นปกติของ AutoCAD นะครับก็หากันมานะครับตัวนี้นะครับลวดลายเมื่อกี้ชื่อ span tile ตัวนี้นี่นะครับ span tile นะครับโอเคเราได้โฟลเดอร์นะครับผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับในพาร์ทนี้ของผมนะโอเคต่อไปติดตั้งยังไงนะครับติดตั้งยังไงให้ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็ไปที่ออปชันนะครับเข้าออปชันก่อนเลยติดตั้ง hash pattern ตัวนี้นะฮะเข้ามาที่ออปชันนะครับแล้วไปที่แถบซ้ายสุดนะครับไฟล์ตรงนี้นะครับจากนั้นคลิกตรง support file search path ตรงนี้นะครับนี่กดลงมาเลยนะกดลงมานะครับกดเครื่องหมายบวกตรงนี้มันขยายลงมาปุ๊บแล้วกด add กด browse เพื่อไปหา add คือเพิ่มนะครับแล้วก็ browse เพื่อไปหา hash เมื่อสักครู่นี้ซึ่งผมเก็บไว้ตรงได้ดีได้ดีของผมนะแล้วก็ใช่ได้ดีแล้วก็ AutoCAD ตรงนี้แล้วก็ CMP Tuning Tool แล้วก็ hash ตัวนี้นะครับแล้ว open เลยปุ๊บเรียบร้อยสร้างเส้นทางเรียบร้อยกด apply กด OK ออกมานะครับคราวนี้ลองมาคลิกดูก่อนตัดเข้าสู่คำสั่ง hash ไม่เหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับย้อนกลับไปดูวิดีโอเมื่อสักครู่ได้เมื่อสักครู่นี้หาลวดลาย hash ตัวนี้ไม่เจอคราวนี้เจอแล้วนะฮะเราจะ hash ได้ยังไงคราวนี้สมมติว่าเราไม่มีลวดลายอะไรเลยนะครับก็ hash ลงไปเลย h enter นะครับเนี่ย span tile ใช่ไหมแล้วนะครับมาคลิกเลยครับมาเรียบร้อยคลิกขวาจบนะฮะบางคนหาไม่เจอนะครับกด hash ก็มาดูตรงนี้นะครับนี่ตรงแพทเทิร์นนะครับแล้วก็มาหาลวดลายชื่อว่า span tile นะครับนี่นะครับจะมีลวดลายอื่นๆมาเยอะแยะเลยนะครับ
ก็ลองเล่นดูได้นะครับนี่คลิกเรียบร้อยนะครับนี่คือการติดตั้งตัว hash pattern นะครับเพื่อจะได้เอาไปใช้งานนะครับในการเขียนแบบได้ปัญหาของสรุปให้ปัญหาของกรณีเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเพราะว่าเราไม่มี hash pattern หรือลวดลายการ hash แบบนี้อยู่ในเครื่องของเราไม่ใช่ในเครื่องติดตั้งไว้ในระบบของ AutoCAD นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้นำเสนอวิธีการติดตั้ง hash pattern ลงใน AutoCAD ของเราแล้วนะครับแล้วก็ลองทำดูนะฮะยังไงก็มีข้อความสงสัยยังไงนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมีประเด็นต่างๆที่ต้องการพูดคุยกันนะครับครับแล้วทีนี้เมื่อเราได้ติดตั้งลวดลาย hash หรือว่า hash pattern เข้ามาในพาร์ทของโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วถ้าอยากจะเอาออกล่ะครับจะทำยังไงดีนะติดตั้งได้ก็ต้องรู้จักเอาออกเป็นนะครับนะฮะเอาออกก็ไม่ยากครับก็เข้าออปชันเหมือนเดิมนะฮะเข้าออปชันเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วกลับไปที่ support พาร์ทตัวนี้เหมือนเดิมลงมาที่นี่ครับนี่ที่พาร์ทที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็แค่ remove ครับปึ้งแค่นั้นเอง apply โอเคแค่นี้ครับลวดลาย hash ก็จะกลับไปเป็นเครื่องหมายว่าไม่มีลวดลายไม่มีแพทเทิร์นเหมือนเดิมแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งนะครับ hash pattern เข้าไปใน AutoCAD ทำได้กับทุกเวอร์ชันเลย2005 2007อะไรเป็นอย่างนี้หมดนะครับซึ่งน่าต่ำกว่า2007ไปคงไม่มีใครใช้แล้วนะฮะผมคิดว่านะครับก็ยังไงก็ซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ๆนะครับมันมีฟีเจอร์ต่างๆที่น่าใช้งานเยอะแยะเลยนะครับที่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่ใช้โปรแกรมในการเขียนแบบอยู่นะครับลองมาใช้ AutoCAD รุ่นใหม่ๆดูครับ2007นี่ผมว่าเก่ามากเกินไปแล้วนะครับก็อย่างน้อยๆเนี่ย2016นะครับ16 17 18ก็แนะนำเป็น16 18 19 20 21ได้หมดนะครับ17ไม่พูดถึง17ไม่พูดถึงว่ารู้สึกว่าจะมีปัญหาพอสมควรนะครับ17ไม่พูดถึงนะรุ่นที่ผมใช้มีคนถามมาเยอะนะครับใช้อะไรบ้างนะผมใช้2007 2008ใช้เพื่อการศึกษานะครับ2007 2008 2009นะฮะ2010 11 12ไม่ใช้2010 2011 2012ไม่ใช้2013ไม่ใช้2014ใช้นะครับ2015ไม่ใช้16ใช้17ไม่ใช้18ใช้19ใช้20 21ใช้ได้นะฮะอันนี้คือจากประสบการณ์นะครับถ้าใครกำลังคิดว่าจะหาโปรแกรม AutoCAD มาไว้ใช้ใน Office มาไว้ใช้เพื่อการศึกษานะครับหรือว่าจะให้ทำงานจริงจังก็ซื้อไลเซนส์ที่ถูกต้องนะฮะก็ตามที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับแนะนำไว้เป็นรุ่นประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดถูกใจกดแชร์ออกไปให้มากที่สุดนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันหน้าจะมีคลิปดีๆมีคำถามจากลูกศิษย์มาช่วยทำคลิปให้เพื่อเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับก็ขอบคุณครับถ้าอยากเรียนออนไลน์ติดต่อเข้ามานะครับอยากเรียนออฟไลน์ออนไซต์นะครับไปสอนให้ถึงบริษัทไปได้นะครับพูดคุยกันได้ทุกช่องทางนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook แล้วก็แฟนเพจของผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ